หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่วันนี้กับกระแสตอบรับอันอบอุ่นปลื้มใจคนอยากถามธรรมะสนทนาธรรมอะไรเงี้ยน่าปลื้มใจนะครับแต่มีความสนใจอยู่เคียงข้างโยมรักเพื่อนมากๆเลยครับจะโกหกช่วยเพื่อนอย่างนี้จะผิดศีลหรือบาปหรือเปล่าครับพระอาจารย์ครับไม่ได้นะอันนี้ผิดเต็มเลยนี่ผิดเต็มถึงจะบ้านใกล้กันก็ตามจุ่มแพงกับคอนสารแต่ไม่สามารถจะเข้าข้างกันได้พร้อมบวกทุกปัญหาเวลาภรรยาผมเนี่ยแต่งตัวเขามักจะหันมาถามผมว่าใส่แล้วอ้วนไหมอ่ะทำไมอ้วนแล้วมันทำไมมีขึ้นเขาไปถึงภรรยาเขาและคำตอบที่จะทำให้เธอคนนี้คลายสงสัยพระพุทธเจ้าเคยบอกกับนักเต้นรำคนหนึ่งไว้ว่าถ้ายังทำให้คนอื่นมัวเมาอยู่ตายไปเนี่ยจะตกนรกหนูก็เลยอยากรู้ว่านักร้องนักแสดงหนุ่ยอ่ะจะตกนรกไหมฮะแต่จะตอบให้ตกใจนะหลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่ไปชมกันเลยสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงนะครับผมในหลวงพี่ช่วยด้วยครับและวันนี้ครับโอ้โหนักแสดงดาราทั่วประเทศไทยมีคำถามมากมายครับอยากจะมาถามกับหลวงพี่ของเราหลวงพี่ของเราพร้อมแล้วครับผมนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์ครับเจริญพรครับผมโอ้โหกระแสตอบรับดีมากครับหลวงพี่ปลื้มใจคนอยากถามธรรมะสนทนาธรรมอะไรเงี้ยน่าปลื้มใจนะครับแต่มีความสนใจครับคนแรกนี่เป็นครูบาอาจารย์เลยครับร้องเพลงเพราะยังสวยอยู่ด้วยทุกวันนี้โอ้โหครับผมครูอ้วนมณีนุชครับผมเชิญครับกราบนมัสการท่านมหาสมปองนะคะหลังจากที่เราใส่บาตรตอนเช้าแล้วนะคะพระก็จะมีการสวดความรู้สึกของเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนมีความรู้สึกปรับปลื้มแล้วก็อยากจะขอบคุณเราจะพูดคำว่าอะไรอะคะหรือเราจะพูดคำว่าสาธุอย่างเดียวก็มีความรู้สึกว่าใช่ไหมอะค่ะนะคะขอเป็นความรู้ด้วยนะคะครับผมหลวงพี่ครับตอนตักบาตรเสร็จแล้วพระให้พรพอให้พรเสร็จปุ๊บเราจะขอบคุณควรจะพูดยังไงดีครับหลวงพี่จะสาธุก็กลัวจะน้อยไปครับหลวงพี่ต้องพูดว่าอะไรดีครับคือมันเป็นอย่างนี้นะครูอ้วนนะเสียงไม่เสียงครูอ้วนจะไปเรียนแบบครูอ้วนทำไมเนี่ยใช้เสียงเยอะจริงๆดักก่อนอ่ะจริงๆก็ต้องตอบภาษาทุนี่แหละพระจะให้พรจะเจริญพุทธมนต์จะอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องสาธุครับผมไม่มากไปไม่น้อยไปหรอกคำนี้เป็นคำที่ใช้ตลอดเหมือนเวลาอะไรพูดอะไรพระก็จะเจริญพรพระคงไม่เติมว่าโกตีอะไรก็จะไม่ครับผมจริงๆต้องเจริญพรไม่ต้องอ่อนละไม้ด้วยพระก็พูดได้เท่านี้นั้นสาธุก็น่าจะพอหรือมีคำอื่นครับอาจารย์เราก็ส่วนมากจะเป็นคำนี้นะถ้าเกิดอนุโมทนาสาธุก็ไม่ได้น้อยเป็นไหมน้อยเป็นไหมไม่น้อยสาธุได้ไหมเพื่อนอย่างนั้นคือบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่สมควรแล้วก็ใช้คำนั้นไปเลยเอาประมาณนี้ดีแล้วแหละทำนองนี้แต่บอกว่าอนุโมทนาสาธุอันนี้ก็ใช้ตอนใส่บาตรไปได้ครับผมพูดตอนเช่นเห็นคุณอาทัยทำบุญแล้วก็เราดีใจด้วยเงี้ยเห็นอาจารย์สมปองทำบุญดีใจด้วยประมาณนี้ก็อนุโมทนาสาธุแต่ถ้าเกิดใส่บาตรเองก็สาธุเหมาะที่สุดแล้วฮะหลวงพี่ครับเรื่องสาธุเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าดีแล้วเหมือนพระมาเทศเราสาธุดีแล้วพระเทศจบลงไปสาธุดีแล้วน่าจะลงไปตั้งนานแล้วเทศนานแล้วกูดีแล้วดีละภาษาบาลีแปลเป็นไทยไม่แน่นะผมว่าจะมีมากกว่านี้ครับอาจารย์ณพันธ์ครับสาธุแปลได้2อย่างนะครับอันแรกก็แปลว่าดีแล้วอย่างที่พระอาจารย์พูดแล้วก็ใช้ในกรณีดีคือถ้าพระอาจารย์สมปองเดินไปแล้วตกเวทีเนี่ยเราไม่ควรสาธุไม่ใช่ว่าสาธุช่วยไหมอันนี้ต้องปฐมพยาบาลอีกอันนึงแปลว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จครับอาจารย์สาธุแปลว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จครับก็นี่คือความหมาย2อันคราวนี้ในมุมที่ตอบครูอ้วนนะครับอาจารย์ผมอยากชวนด้วยซ้ำครับอาจารย์จริงๆอยากชวนญาติโยมว่าสื่อสารกับพระได้ไม่จำเป็นต้องสาธุอย่างเดียวอยากพูดอะไรเช่นวันนี้ท่านเดินสำรวมดีมากเลยค่ะขอชื่นชมครับพระท่านจะได้รู้ว่าไอ้ที่ครูบาอาจารย์สอนมาให้บิณฑบาตสำรวมเนี่ย
มันมีประโยชน์ ซึ่งจริงๆ อันนี้เป็นการเปิดพื้นที่ใจที่สำคัญมากๆครับ ครับ ก่อนจะ ผม จากโยมก็คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้นะโยม ประโยคสักประโยค ให้ข้อคิด ใช่ จงลืม ครับ เสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคตนะโยม อย่างนั้นเลย สา ครับอา ธุ จารย์ ยังประโยชน์ให้สำเร็จเจ้าค่ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้ ใช่ครับหรือช่วงนี้อาจจะโยมอย่าลืมแมสนะ หรือว่าพิจารณาเรื่องวัคซีนด้วยนะโยมรอดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ครับผม อยู่บ้านหยุดเชื้อกินแกงมะเขือเพื่อชาติอะไรอย่างนี้นะไปคำถามต่อไปเถอะฮะ ครับผมคำถามต่อไปจากอาจารย์อีกแล้วครับ คนแรกเป็นคุณครู อันนี้เป็นอาจารย์ครับผม โอ้ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับมีคำถามอยากถามหลวงพี่ครับเชิญครับ พระอาจารย์คะลูกช้างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะกลับเรียนถามท่าน เวลาทำกับข้าวใส่บาตรเราก็จะนึกถึงบรรพบุรุษของเราชอบกินอะไร เราก็จะใส่บาตรเพราะคิดว่าอานิสงส์ของการใส่บาตรจะทำให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับได้มีโอกาสรับประทานไปด้วย ชอบทานเนื้อค่ะทั้งตระกูลเลยพอใส่บาตรเสร็จก็ไม่แน่ใจว่า พระอาจารย์ฉันเนื้อหรือเปล่า ถ้าไม่ฉันเนื้อเนี่ยแล้วเราใส่บาตรไปจะเป็นบาปไหมเจ้าค่ะ ครับผมทำอาหารเผื่อญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ดันเป็นเนื้อครับ แล้วก็ถ้าหลวงพี่ไม่ทานเนื้ออย่างนี้เป็นบาปไหมครับหลวงพี่ เขาชอบอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้นไปให้ญาติพี่น้องเขา จริงๆเขาบอก เราไม่ฉันนะสิ ใส่บาตร ไหม ห้ามถามพระไง ถึงท่านไม่ฉันเนื้อ ก็ไม่เป็นไร เราทำบุญท่านคงไปเอื้อเฟื้อกับรูปอื่น ไปให้ลูกศิษย์วัดก็เป็นบุญเหมือนกัน ครับผม ก็คือเราใส่บาตรยังไงก็ได้ไม่ต้องซีเรียสตามอัธยาศัยคือจริงๆพระไม่มีสิทธิ์เลือกตอนที่โยมมาใส่นะ แต่อาจจะมีสิทธิ์เลือกแค่ตอนที่เราฉันบางท่านอาจจะฉันเนื้อสัตว์ใหญ่ไม่ได้สัตว์เล็กได้หรือบางท่านฉันมังสวิรัติอย่างเงี้ยท่านก็จะเลือกของท่านเองนะที่เหลือก็แบ่งปันเพื่อนพระภิกษุสามเณรด้วยกันแบ่งปันลูกศิษย์วัดได้อันนี้ไม่เป็นไร คิดถึงใครเรานึกถึงเขาก็ ใช่ฮะ เป็นสิ่งที่ดีนะ เวลาเราไม่ลืมบรรพบุรุษผู้มีพระคุณเราว่าท่านชอบ ครับ ทานชอบอะไรยังไงนะแล้วท่านไม่อยู่แล้วก็ยังระลึกนึกถึงท่านนะก็เป็นความกตัญญูกตเวทีอย่างหนึ่ง แล้วพอเรามาทำบุญตักบาตรเนี่ยเราก็ได้บุญในส่วนนี้อีกแหละนะที่เราได้ทำไปอย่างที่พระอาจารย์ดรสมพงศ์บอกว่า ครับ บางทีท่านไม่ฉันอาจจะไปเผื่อลูกศิษย์ลูกหานักเรียน คนที่เขาได้อยโอกาสไม่มีอาหารการกินก็สามารถที่จะทานได้ทำให้เขาได้ไปทำหน้าที่ของเขาได้ ก็ไม่ได้บาปหรอกว่าเราถวายในสิ่งที่พระท่านฉันไม่ได้ หรืออย่างไรครับพระอาจารย์นะ ครับก็จริงๆ พระอาจารย์ทั้งสองตอบชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตเสริมนิดเดียวเท่านั้นเองว่าจริงๆ หัวใจที่ทำให้พระพุทธศาสนาอยู่มาได้จนทุกวันนี้ก็เพราะการนึกถึงพระแล้วดูแลตักบาตรนี่แหละ อันนี้มันเป็นสังฆทานโดยตัวมันเอง และอย่างนี้แหละมันคือการที่ทำให้การศึกษาคำสอนของพระเจ้า การปฏิบัติตามเป็นไปได้ และด้วยอานิสงส์นี้แหละ พอใส่บาตรแล้วต่อให้พระท่านฉันหรือไม่ฉันบุญกุศลก็ถึงกับบรรพบุรุษนั้น ครับ คนต่อไปครับหลวงพี่ชายครับเจ้าของผลงานเพลง500 ล้านวิวครับคำแพงครับผมพี่แซคชุมแพครับเชิญครับ นมัสการครับพระอาจารย์ครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะถามพระอาจารย์นะครับผมเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆเลยครับ ตอนสมัยเรียนอยู่มัธยมนะครับ ก็จะโกหกช่วยเพื่อนนะครับ ผมเวลาเพื่อนแบบโดดเรียนขาดเรียนอย่างเงี้ยครับเพราะว่ากลัวเพื่อนจะโดนดุโดนว่าโดนตี อย่างนี้จะผิดศีลหรือบาปหรือเปล่าครับพระอาจารย์ครับ คนรักเพื่อนครับหลวงพี่เพื่อนทำผิดโกหกช่วยเพื่อน อย่างนี้บาปไหมครับผม ไม่ได้นะอันนี้ผิดเต็มๆเลย ครับผม ไปโกหกช่วยเพื่อนแล้วบางทีเพื่อนมันได้ใจด้วยทำผิดทำอะไรเพื่อนก็มาช่วยกันปกปิดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำผิดแล้วไม่โดนลงโทษด้วยบางทีก็อาจจะติดใจแล้วก็ไปทำอะไรที่มันร้ายแรงขึ้นก็ได้ฉะนั้นจริงๆเราต้องเตือนเพื่อนต้องบอกเพื่อนต้องห้ามเพื่อนนะฉะนั้นอันนี้โอ้โหอันนี้ไม่อยากเข้าข้างไม่ได้เลย นี่ ผิดเต็มๆถึงจะบ้านใกล้กันก็ตาม ครับผม ชุมแพกับคอนสารแต่ไม่สามารถจะเข้าข้างกันได้ผิดเต็มๆครับอาจารย์ครับ ครับก็ผมเสริมนิดเดียวในแง่ว่าอยากให้คุณแซคลองนึกภาพว่าถ้าเกิดคุณแซคไม่โกหกครั้งแรก แล้วเพื่อนโดนลงโทษตั้งแต่แรก เขาอาจจะไม่กล้าทำความผิดครั้งที่สองแต่นี่เป็นเพราะการช่วยเราคิดว่าช่วยเขาแต่เรากำลังทำลายเขาระยะยาว แล้วด้านหนึ่งมันก็ส่งผลวนกลับมาที่สังคมไทยครับที่ช่วยเพื่อนรักเพื่อน แล้วก็เกิดกระบวนการที่มันทุจริตหรือมันปกปิดความจริง และสุดท้ายก็เดือดร้อนเสียหายกันทั้งสังคมครับ คำถามต่อไปครับพิธีกรรูปหล่อขวัญใจผมเองครับ พี่ซีศิวัตรครับผม ผมซีไม่ร้อนเลย เชิญครับ เวลาภรรยาผมเนี่ยแต่งตัวให้ใส่ชุดเนี่ยเขามักจะหันมาถามผมว่าใส่แล้วเป็นไงบ้างอ่ะใส่แล้วอ้วนไหมอ่ะไอเราก็หันไปมอง คือไออ้วนอ่ะก็ไม่อ้วนหรอกครับ แต่ผอมไหมก็ไม่แน่ครับ แต่เพื่อความสบายใจของเขาเราบอกว่าไม่อ้วนหรอกแบบเนี้ย
ผมผิดศีลไหมครับ โกหกแฟนครับหลวงพี่ ถึงจะเป็นการโกหกแต่ก็ทำเพื่อให้ภรรยาสบายใจ แถมลดโอกาสเกิดปัญหาทะเลาะกันอีกด้วย แบบนี้จะผิดหรือไม่ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันครับ พี่ออนจิลาเกะ เฮ้ย ใครอ่ะ เอ๊ะจิลากรฉายาเขาออนจิลาเกะ วิธีปล่อยวางในหลักของศาสนาพุทธกล่าวไว้ว่าอย่างไร ในสถานการณ์แบบนี้ต้องทำยังไงที่จะทำความเข้าใจความเบื่อเหล่านั้นได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่กับมันได้อย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ช่วยเป็นจังซี่นะย่อมตุ่มตามครับเขาพูดภาษาอีสานได้เข้าใจ พระพุทธเจ้าเคยบอกกับนักเต้นรำคนหนึ่งไว้ว่า ถ้ายังทำให้คนอื่นมัวเมาอยู่ตายไปเนี่ยจะตกนรกหนูก็เลยอยากรู้ว่านักร้องนักแสดงหนุ่ยอ่ะจะตกนรกไหมฮะ คำถามต่อไปครับพิธีกรรูปหล่อขวัญใจผมเองครับ พี่ซีสิวัตรครับผม ซีไม่ต้องเลย เชิญครับ เวลาภรรยาผมเนี่ยแต่งตัวให้ใส่ชุดเนี่ยเขามักจะหันมาถามผมว่าใส่แล้วเป็นไงบ้างอ่ะใส่แล้วอ้วนไหมอ่ะไอเราก็หันไปมอง คือไออ้วนอ่ะก็ไม่อ้วนหรอกครับ แต่ผอมไหมก็ไม่แน่ครับ แต่เพื่อความสบายใจของเขาเราบอกว่าไม่อ้วนหรอกแบบเนี้ยผมผิดศีลไหมครับ ครับผมโกหกแฟนครับหลวงพี่ แต่เราก็มองก็เห็นว่าอ้วนนะแต่ก็ตอบไม่อ้วนหรอกเธอ อย่างนี้ถือว่าผิดศีลไหมครับหลวงพี่ ทำไมอ้วนแล้วมันทำไมยังไง มีขึ้นเขาไปถึง เป็นไร ภร เล ร ย ยาเขา อ้วนก็บอกว่าอ้วนเถอะแต่จริงๆเขาบอกคำว่าอ้วนพูดตะเบาก็เจ็บก็เลยต้องหลีกเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับผม แล้วก็ชอบมาถาม ใช่ค พ รั อบ ตอบความจริงก็โกรธ ครับผม แต่อ้วนยังไงก็รักกันอยู่ดีนั่นแหละไม่ว่าเราจะยังไงถ้าเรารักเขานะ ไม่ว่าจะตอบยังไงแต่มาว่าจริงๆแล้วก็มีความสุขแหละอาจจะไม่ถูกใจบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นจะมาโกรธเคืองกันเนี่ยเขาก็น่าจะรู้ตัวเขาแหละ ครับ แขนใหญ่ซะขนาดนั้น จริงๆใช่ไหม ผมจะโดนแซวเรื่องแขนใหญ่ที่เขาไม่พูดว่าอ้วนบอกว่าแขนใหญ่รู้แล้วแหละว่าอ้วนอะไรเงี้ย ใช่ไหมผู้หญิงเขามีคำตอบในใจอยู่แล้ว ครับ เขาถามเพื่ออะไรนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆ เรื่องแฟนถามว่าอ้วนไม่อ้วนแล้วคุณตอบยังไงก็ตามแต่ไม่ถือว่าเป็นการโกหกเพราะคำว่าอ้วนเนี่ยมันคุณจะเอามาตรฐานไหนล่ะบางทีเขาชอบอย่างนี้ของเขาในสายตาเขาบอกไม่อ้วนเหมือนผมใครจะเชื่อ ถ้าเกิดมาตรฐานผมสูง175ใช่ไหมครับน้ำหนักผู้ชายไม่ควรเกิน75ใช่ไหมอันนี้หนัก80คุณจะมาหนักได้ไง อ้วนนั่นไง ครับผม ทุบบางคนบอก80เห็นตัวเลขนี้อ้วนแน่นอนแต่เห็นร่างผมนี่จะบอกผอมแต่ถ้าเกิดคนสมัยก่อนบอกว่าอ๋อคุณอาจจะกระดูกใหญ่บางคนเรียกเชื้อพ่อกระดูกใหญ่มันหนักกระดูกแต่จริงผอมนะแต่ดูน้ำหนักตัวเลข80แต่ตอนนี้อาจจะลดลงเพราะโควิดฮะแล้วเขาบอกประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะที่เจอกันแล้วถามว่าอ้วนขึ้นไหมแต่บอกเมืองนอกไม่ค่อยมีไม่รู้จริงหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ไปทุกประเทศยังไงครับเรื่องอ้วนกับผู้หญิงไปโกหกให้เขาสบายใจหรือตอบแบบไม่อ้วนหรอกอะไรยังไงครับก็อาจจะต้องชั่งใจครับอาจารย์จะตอบแบบฟันธงคงยากเพราะว่าด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าความอ้วนไม่อ้วนซึ่งหมายถึงเรื่องของการมีไขมันมวลไขมันเยอะอะไรเงี้ยนะครับมันถ้าเราเห็นแล้วเราคิดว่าควรจะเริ่มออกกำลังเริ่มงดอาหารมันอาจจะเป็นประโยชน์เพราะว่าคนที่เรารักจะได้อยู่กับเราไปนานๆแต่แน่นอนก็อาจจะต้องโดนตุ๊บตับบ้างในตอนแรกฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาระยะสั้นหรือระยะยาวถ้าเกิดหลายรอบเห็นแล้วมันน้ำหนักมันเกินแน่ๆมวลสารร่างกายมันเกินแล้วก็อาจจะสื่อสารตรงๆแต่ว่าในแง่การตอบว่าไม่อ้วนก็จะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีเจตนาหักรานประโยชน์ฉะนั้นก็จะเป็นอย่างที่พระอาจารย์สมพงษ์ท่านว่าเราอ้วนผอมเนี่ยมันเป็นสัมพัทธ์มันขึ้นอยู่ว่าเทียบกับอะไรครับ หรือถ้าบางคนเขาจะซีเรียสเราอาจจะใช้คำอื่นแทนหลังๆเราเป็นเด็กก้าวร้าวแล้วทำไมฮะ ทำไมฮะก้าวไปที่ไหนร้าวที่นั่นถ้าคนหยอกล้อได้แต่ถ้าคนเขาซีเรียสก็อย่าไปทำให้เขาขาดความมั่นใจเลยเด็กจำมั่มอะไรก็ว่ากันไปให้มันแต่ผมก็ไม่ค่อยชินเพราะไม่เคยโดนอัมแบบนี้พอดีว่าเราก็หุ่นดีซะด้วยไม่เคยมีเลยครับพวกผมกินต่อเมืองไทยครับผมหลวงพี่ครับคำถามต่อไปครับพี่ชายของผมเองครับผมอีกละญาติเยอะจริงโอ้โหพี่ทั้งวงการนะโอ้โหแต่คนนี้นี่สนิทกันมากจริงนะใช่ครับเขานับเรานะเขานับเราเป็นน้องนะหุ่นนี่ไล่ๆกันเลยหุ่นเขาหุ่นผมนี่ใกล้ๆกันเลยครับผมพี่ตูมตามยุทธนาครับเชิญครับนมัสการครับช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยมันก็โดยปกติแล้วเนี่ยผมเองก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตหรือว่ากิจกรรมในชีวิตเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับในบ้านนะครับ
ก็ทำจนหมดแล้วช่วงนี้ก็เลยเกิดภาวะที่แบบว่าเบื่อจังเลยในสถานการณ์แบบนี้เราจะต้องทำยังไงที่จะทำความเข้าใจความเบื่อเหล่านั้นได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่กับมันได้อย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ อ๋อหลวงพี่ครับทำยังไงดีครับช่วงนี้โควิดครับใช้ชีวิตกับความเบื่อยังไงดีครับหลวงพี่ครับ คือเป็นจังซี่นะย่อมตุ่มตามเขาก็พูดภาษาอีสานได้ ใช่ครับ โยมเบื่อครับอาจารย์เบื่ออะไรของเขาก็มีเพลงอยู่นะทำไงให้แก้เบื่อได้ครับ เบื้องต้นเลยก็คงต้องชวนมาทำความเข้าใจความเบื่อของตัวเองเนาะว่ามันคงเกิดขึ้นเพราะไม่สามารถทำอะไรอย่างที่เคยทำได้ในอดีต คราวนี้พอรู้ว่าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอยากฝากคำหนึ่งโบราณเขาบอกว่ามองโลกให้มองต่ำครับอาจารย์มองธรรมให้มองสูง มองโลกให้มองต่ำหมายความว่าในแง่ทางโลกเนี่ยสมมติว่าเราเบื่อเพราะสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ไม่สามารถออกไปเที่ยวไปทำได้แค่เที่ยวทิปอะไรอย่างนี้นะครับเที่ยวจริงไม่ได้ เราเบื่อลองมองไปที่ชาวบ้านในบางชุมชนที่ถึงเขาเบื่อและเขาอยากจะอยู่รอดปลอดภัยในบ้านเขาทำไม่ได้ต้องออกไปทำมาหากินกลัวก็กลัวแต่ก็ต้องเสี่ยงออกไปทำมาหากินนะครับเขาน่าสงสารกว่านี่คือมองโลกให้มองต่ำหรืออีกด้านหนึ่งมองไปที่บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเขาเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยเขาเบื่อเขาสู้เพื่อความปลอดภัยของคนทั้งสังคมให้รอดไปด้วยกันทางเลือกเขาแทบจะไม่มีเลยฉะนั้นอย่างเงี้ยเราที่เบื่อเพราะไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยมันโชคดีกว่าทั้งในส่วนของคนในชุมชนที่แออัดลำบากหรือบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขที่ต้องเสียสละขนาดไหนอันเนี้ยก็คือเห็นคนที่ลำบากกว่าเราจะเบื่อน้อยลงและ2พอเรามองไปเราเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับ2กลุ่มนี้เราอาจจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์อาศัยความเป็นดาราความมีชื่อเสียงของเราคราวนี้ความเบื่อจะหายไปความดีงามจะเข้ามาแทนส่วนมองทำให้มองสูงเนี่ยหมายความว่าเวลาเราทำอะไรคิดว่าตัวเองทำดีแล้วให้มองว่ามีคนที่ทำดีกว่าเราแล้วมองเขาเป็นไอดอลเหมือนอาตมามองไปที่พระอาจารย์มหาสมปองพระอาจารย์มหาสมพงษ์อย่างนี้ครับอันนี้อวยกันเองครับอาจารย์เขาอันนี้ไม่น่าเบื่อดีวิธีการจัดการการเบื่อนะครับหลวงพี่ครับผมไม่มีครับผมพูดครับผมไม่มีเพราะผมก็นอนเบื่อเหมือนกันครับเขาบอกวงการหมอจริงเขาบอกว่าอย่านอนดึกมากนะคนเหงาคนเบื่อห้ามนอนดึกเพราะเวลาดึกมันจะสร้างความเหงามากขึ้น2ให้รับแดดบ้างบางคนอุดอู้ตื่นสายจริงคุณตื่นมาก่อนก็ได้แล้วคุณนอนถ้าเกิดคุณง่วงคุณนอนกลางวันได้เพราะคุณว่างอยู่แล้วถ้าเกิดคุณว่างนะแล้วก็อย่าไปเสพข่าวแง่ลบเยอะเราให้รู้แค่ว่ามันเริ่มระบาดหนักเราจะป้องกันให้รอดยังไงหาอะไรทำที่เรายังค้างคาอยู่ถ้าเกิดเสร็จทุกอย่างคุณตุ้มตามขยันมากไปทำให้คุณแม่ไปทำให้เพื่อนไปทำให้แฟนได้ที่ประโยชน์ตรงนั้นเราจะได้ไม่ต้องว่างคนต่อไปครับหลวงพี่ครับนักร้องเสียงทรงพลังครับพี่ออนจิลาเกะใครอะเอ๊ะจิลากรฉายาเขาออนจิลาเกะครับผมเชิญครับสวัสดีครับเอจิรากรนะครับเวลาคนเราเครียดเนี้ยครับเราจะชอบพูดว่าเฮ้ยปล่อยวางเธอเพื่อให้เขาสบายใจแต่ผมอยากจะถามว่าวิธีปล่อยวางในหลักของศาสนาพุทธกล่าวไว้ว่าอย่างไรและมีวิธีปรับใช้อย่างไรในโลกปัจจุบันครับรบกวนหลวงพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยครับผมการปล่อยวางถือเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนาแต่ถ้าไม่เข้าใจหลักวิธีการที่แท้จริงก็อาจจะทำให้ผู้ปฏิบัติผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดครับใครกำลังถูกล้อมใจให้ปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระพี่ออนจิลาเกะใครอะเอ๊ะจิลากรฉายาเขาออนจิลาเกะครับผมเชิญครับวิธีปล่อยวางในหลักของศาสนาพุทธกล่าวไว้ว่าอย่างไรและมีวิธีปรับใช้อย่างไรในโลกปัจจุบันครับรบกวนหลวงพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับหลวงพี่ช่วยด้วยครับผมหลวงพี่ครับการปล่อยวางตามหลักศาสนาพุทธแล้วคือยังไงครับหลวงพี่โลกที่มีไว้เหยียบไม่ได้มีไว้แบกเนี่ยเวลาเราเกิดปัญหาปุ๊บเราก็ชอบแบกไว้ถ้าเป็นส่วนของผมขออนุญาตตอบว่าการปล่อยวางก็คือตัดอดีตปิดอนาคตกำหนดปัจจุบันบางคนไปทุกข์กับอดีตแบกไว้เฮ้ยเราเคยมีเงินเท่านี้เราเคยมีงานขนาดนี้หายไป100 งานเงินเป็นล้านเนี่ยมันก็จะแบกไว้ละมันก็จะมีความเสียดายมันก็จะมีความกังวลหรือบางคนอนาคตอย่างเงี้ยจะมีงานไหมจะเป็นยังไงจะอยู่ได้ไหมเศรษฐกิจจะเป็นยังไงต่อมันจะเป็นยังไงบางคนคิดจนเครียดจนอะไรเนี่ยฉะนั้นการปล่อยวางคือตัดอดีตที่มันทำให้เครียด
ปิดอนาคตที่มันจะทำให้เราเครียดเช่นเดียวกัน แล้วกำหนดปัจจุบันว่าตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่มีชีวิตอยู่ เรายังสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ แล้วก็โชคดีกว่าหลายคนฉะนั้นแล้วว้าวชีวิตเรามันก็ไม่ได้แย่หรือเลวร้ายที่สุดสักทีเดียวยังมีโอกาสดีๆต่างๆเกิดขึ้นฉะนั้นก็ขอให้เราปล่อยวางอดีตไม่ก็ต้องปล่อยวางเรื่องคิดอนาคตแล้วมากำหนดปัจจุบันว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองปลอดภัยและจะไปต่ออย่างไรมันก็จะทำให้กังวลอดีตน้อยลงกังวลอนาคตน้อยลงแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ผมนึกถึงเรื่องเล่าจากสมัยก่อนนะครับที่เขาบอกว่าพระท่านเดินไปบิณฑบาตแล้วก็เจอโยมหาบของมาขายตอนเช้าใช่ไหมครับสวนกับพระบิณฑบาตก็ถือโอกาสเหมือนกับปรับทุกข์ก็โอ้ยหนักจังเลยค่ะท่านหนักเดินไปนะครับพระท่านก็หันไปนิดนึงแล้วท่านก็พูดว่าหนักแล้วทำไมไม่วางล่ะโยมคือสำหรับแม่ค้าที่เขาเลือกแบกไปแล้วเขาได้ขายของทำมาหากินแล้วได้เงินมาอันนี้พอเข้าใจได้ว่าถือไปแบกไปแล้วก็ได้รายได้มาดูแลครอบครัวแต่สำหรับหลายๆคนเนี่ยบางเรื่องอะครับมันเป็นการแบกไว้โดยไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหมือนที่เขาบอกว่าความกังวลเหมือนเก้าอี้โยกมันทำให้เราได้เคลื่อนไหวแต่ไม่เคยทำให้เราได้ไปถึงไหนฉะนั้นเหมือนกันบางเรื่องเนี่ยต้องรู้ว่าทุกมีเพราะยึดทุกยืดเพราะพลอยทุกน้อยเพราะหลุดทุกหยุดเพราะปล่อยฉะนั้นคำว่าปล่อยในทางพุทธศาสนาคือว่าอุเบกขาคือเข้าไปพิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็ไม่ไปยึดกับมันซึ่งบางคนเข้าใจผิดว่าปล่อยวางต้องไม่ทำอะไรจริงๆไม่ใช่ครับอาจารย์จริงๆแม้กระทั่งในขณะที่เราทำหน้าที่ของเราปล่อยวางเราไม่โดนเกาะกลุ่มด้วยความอยากดังเราไม่โดนเกาะกลุ่มด้วยความโกรธไม่โดนเกาะกลุ่มด้วยความคาดหวังเราทำเพราะรู้ว่ามันต้องทำอันนี้ก็คือทำด้วยอุเบกขาซึ่งจริงๆถ้าสามารถรักษาใจให้ทำอย่างนี้ได้อันนี้คืออุเบกขาที่จะเป็นประโยชน์ในชีวิตและทำให้เราวางใจได้อย่างถูกต้องเป็นกลางครับผมอย่างที่เขาบอกว่าคนเราอย่าไปเครียดใช่ไหมครับหลวงพี่เขาบอกคนเราถ้าหัวเราะ1 ครั้งน่าจะเป็นสีอะไรนะครับหน้าสีชมพู หัวเราะ2 ครั้งเหรอสีแดงนั่นเลือด3 ครั้งอะครับสีธัญญาผมสักนิดหนึ่งครับผมแวะหน่อยหนึ่งครับผมคำถามต่อไปครับพี่ดีเจอารมณ์ดีครับผมใครฮะดีเจนุ้ยครับผมนี่เขามาแล้วครับเขามีคำถามอยากถามหลวงพี่ครับเชิญครับนุ้ยเคยได้ยินว่านะฮะพระพุทธเจ้าเคยบอกกับนักเต้นรำคนหนึ่งไว้ว่าถ้ายังทำให้คนอื่นมัวเมาอยู่ตายไปเนี่ยจะตกนรกปหาสะนุ้ยก็เลยอยากรู้ว่าแล้วคนที่อยู่ในวงการบันเทิงตอนนี้คนที่ทำอาชีพนักร้องนักแสดงหรือว่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นดารานักแสดงตัวเนี้ยพวกเราจะต้องทำยังไงครับแล้วก็นุ้ยจะตกนรกไหมฮะครับผมหลวงพี่ครับอยู่ในวงการเนี้ยครับจะตกนรกไหมครับหลวงพี่ครับคุณนุ้ยกลัวจริงไหมอาจารย์จริงๆถ้าให้พูดแบบรวบรัดเลยก็คือก็ต้องยอมรับว่าในทางความเป็นจริงเนี่ยพอมีอะไรทำให้เพลิดเพลินเนี่ยมันทำให้ใจไม่เห็นความจริงเพราะมันเพลินเหมือนกับคำว่าปหาสะเนี่ยแปลว่ารื่นเริงคือนรกขุมเนี่ยก็คืออย่างที่คุณนุ้ยพูดนั่นแหละคราวนี้พอฟังอย่างนี้เราอาจจะมีรู้สึกว่าอุ๊ยคนในวงการบันเทิงก็ตกหมดสิจริงๆด้านหนึ่งก็ต้องมองให้ทั่วว่าเฉพาะหน้าเราบางทีเราต้องการคนเปิดมาดู Workpoint เนี่ยก็เกิดความรื่นเริงแล้วเอาใจสู้ชีวิตต่อไปได้แล้วต่อไปเนี่ยครับหน้าที่ของพระละมาช่วยทำให้โยมเห็นความจริงแล้วจะเข้าถึงความจริงที่ประเสริฐต่อไปได้อย่างไรฉะนั้นในสังคมมันก็มีภาพเล็กภาพน้อยฉะนั้นต้องเข้าใจว่าณตอนนั้นพระเจ้าตรัสกับกลุ่มคนที่เป็นนักฟ้อนที่สร้างความบันเทิงรื่นเริงอันนั้นก็ต้องเข้าใจแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำความดีหรือต้องตกนรกอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ที่เรากำลังทำก็คือจากธรรมะแบบบันเทิงมีสาระให้ขบคิดขบขันไปสู่การรู้ตื่นเบิกบานตรัสรู้และพ้นทุกข์จริงๆเพราะสมัยก่อนที่ภาพที่เขาสื่อมาสมัยก่อนนางรำคือรำจริงนะแล้วเขาจะยั่วยวนเพื่อจะได้เงินรางวัลสิ่งต่างๆนี่คือเขาไม่ได้เติมอะไรมากคือรำก็คือรำไปเลยเขาก็จะเน้นตรงนั้นบางทีเพื่อต้องการรางวัลแต่ปัจจุบันเนี้ยสื่อหลายตัวเขาแม้กระทั่งวงการตลกนะยอมรับว่าแต่ก่อนเขาแยกว่าโจ๊กเกอร์กับฮิวเมอร์ไม่เหมือนกันฮิวเมอร์คือนักพูดที่เติมเช่นอาจารย์จตุพลอาจารย์แต่โจ๊กเกอร์คือตลกอย่างเดียวจบอาจจะมีเรื่องต่างๆแต่ทุกวันนี้หลายคนเติมมาเยอะที่ได้แง่คิดหลายคนเห็นแล้วเฮ้ยยอมรับเลยนะฟังแล้วเอาง่ายไหมมีธรรมะในตัวแค่ไม่ใช่แค่ภาษาบาลีแค่นั้นเองเป็นธรรมะที่เราเห็นแล้วสนุกไปด้วยได้อะไรด้วยทุกวันนี้หนังหลายๆเรื่องก็พยายามเติมไม่จะเป็นหนังต่างประเทศหรือหนังไทยก็ตามแต่นะ
แม้กระทั่งหนังต่อให้เป็นหนังประโลมโลกก็ตามแต่เขาจะมีเติมสังเกตไหมธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมองั้นคุณนุ้ยก็เช่นเดียวกัน เราไม่ต้องการที่จะไปเล่นรายการเพื่อให้คนเมาอย่างเดียวให้คนบันเทิงด้วยทุกวันนี้ได้สาระด้วยนะงั้นก็ฝากคนที่ในวงการบันเทิงไม่ต้องตกใจตรงนี้ก็แล้วกันว่าเราทำเราถ้าเกิดมีโอกาสได้เติมอะไรก็ตามแต่เหมือนเราเนี่ยบางทีอาจจะบอกธรรมะอาจจะดูน้อยหน่อยสำหรับนักปฏิบัติธรรมนะแต่เราอยากให้คนฟังทั่วไปที่มันยังมีพื้นฐานได้ฟังง่ายๆเติมมุกบ้างเติมเรื่องราวบ้างอะไรประมาณนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์มากๆนะครับเจริญพรครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีครับเจริญพรหลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่พบกับปัญหาเรื่องหวย ผมเนี่ยถูกทุกงวดนะฮะแล้วก็มีคนซื้อตาม ถ้าสมมติว่างวดเนี้ยผมไม่ถูกแล้วมีคนซื้อตามเนี่ยผมผิดไหม คนที่ซื้อตามแท็กแล้วไม่ถูกเนี่ยเจ็บหนักเพราะรักแท็กเขาบอกว่าเจ็บแล้วจำคือคนครับ3 ตัวบนคือสิ่งที่ต้องจำเราได้เตรียมมาดี เมื่อโยมเดือดร้อนหลวงพี่พร้อมช่วยเหลือ เลขที่ซื้ออะมันไม่ตรงกับเลขที่ออกตลอดเลยอะค่ะ ไปฟ้องร้องเลย ทำไม ไปร้องเรียนเลยพ่อค้าแม่ค้าที่เอาลอตเตอรี่มาขาย ครับ คุณเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาขายได้ยังไงใช่ถือเป็นคดีหลอกลวงประชาชนเดี๋ยวท่านมีปัญหาหนักกว่าเขาอยู่ และเหตุการณ์ไม่คาดฝันของเธอคนนี้ ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงกำลังจะหยิบมีพระองค์นึงบอกว่าโยมขออาตมาจุนะเลขนั้นอาตมาชอบอันนี้คือว่าจะบาปเป็น2 ต่อไหมนะ เสาร์และอาทิตย์นี้ห้ามพลาด และสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจ อยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัย ก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับ